ในบทเรียนสุดท้ายของเรา Familiarizing with Techniques of Propaganda and Fallacies จะช่วยผู้อ่านเข้าใจความหมายและรูปแบบของการโฆษณาชวนเชื่อและการอ้างเหตุผลผิดทางตรรกศาสตร์ซึ่งถูกนำมาใช้ทับซ้อนกันในชีวิตประจำวันของเราทั้งในการพูดและการเขียนเราสามารถพบเจอการใช้ propaganda และ fallacy ทุกวันเพียงแต่เราจะรับทราบรู้ตัวหรือไม่เพราะกลยุทธ์ที่ใช้ในการสื่อสารทั้งสองมีหลากหลายเทคนิคหลายรูปแบบและปรากฏอยู่ในสื่อทุกอย่างเริ่มตั้งแต่สื่อโฆษณาแผ่นป้ายประกาศสื่อสิ่งพิมพ์สื่อวิทยุสื่อโทรทัศน์บทวิจารณ์และโดยเฉพาะสื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้โลกเครือข่ายออนไลน์และมีการส่งสารรับสารกันอย่างรวดเร็วและกว้างไกลด้วยดังนั้นเพื่อให้ผู้อ่านเป็นผู้อ่านที่มีวิจารณญาณมีเหตุผลเสพสื่อทุกรูปแบบอย่างมีสติไม่ถูกชักจูงได้ง่ายไม่วู่วามไม่ด่วนสรุปสารที่ได้รับมาเราต้องมาฝึกเป็นผู้อ่านที่รู้เท่าทันสื่อทุกรูปแบบและสามารถวิเคราะห์สารหรือเมสเสจที่อยู่ในสื่อนั้นได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมกันนะคะ Propaganda หรือข้อความที่ใช้กลยุทธ์การโฆษณาชวนเชื่อเพื่อโน้มน้าวผู้อ่านให้คิดรู้สึกหรือกระทำการบางอย่างโดยมีจุดมุ่งหมายหลักเพื่อให้ผู้รับสารคิดตามที่ผู้ส่งสารกำหนดดังนั้นข้อมูลที่ได้รับไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อให้ความรู้แต่เพื่อประโยชน์แก่ตัวผู้ส่งสารเอง Propaganda มีอยู่หลายรูปแบบแต่ที่เราจะพบเห็นบ่อยๆมี7กลวิธีด้วยกันคือกลวิธีแรกเรียกว่า name calling หรือการกล่าวหาฝั่งตรงข้ามด้วยคำหรือวลีที่รุนแรงเพื่อให้คนคนหนึ่งกลุ่มคนหรือสินค้านั้นดูด้อยกว่าฝั่งที่นำเสนอเช่นภาพแรกนี้เป็น propaganda ที่เกิดขึ้นในยุคสงครามโลกครั้งที่2หมู3ตัวคือเยอรมันอิตาลีและญี่ปุ่นสื่อความหมายว่าเราไม่มีอาหารดีๆทานกันจนกว่าเราจะสามารถจัดการกับ3ประเทศนี้ฝ่ายสัมพันธมิตรต้องการให้ทุกคนเข้าร่วมฝ่ายตนแต่ประณามฝ่ายอักษะว่าเป็นหมูค่ะภาพที่2เป็นเหตุเกิดในชั่วข้ามคืนเมื่อมีแฮกเกอร์เข้ามากระทำการไม่เหมาะสมในเครือข่ายออนไลน์บุรุษนิรนามคนนี้ได้แกล้งโพสต์ภาพที่มีค่าหมายหัวผู้นำเกาหลีเหนือ wanted $1 million สำหรับผู้นำเกาหลีเหนือคิมจองอึนเป็นการแสดงการเยาะเย้ยทำให้ดูด้อยค่าและดูขบขันค่ะและภาพที่3คือการเปรียบเทียบเพื่อให้คู่แข่งดูด้อยกว่าของเบอร์เกอร์คิงทั้งทางด้านราคาและปริมาณกลวิธีที่2 glittering generalities เป็นกลวิธีการเลือกใช้คำที่ติดหูคำขวัญคำที่ให้ความรู้สึกดีๆเพื่อให้คำพูดนั้นจุดประกายและส่งผลต่ออารมณ์และความรู้สึกทางด้านบวกทำให้ผู้รับสารมีความรู้สึกที่ดีแต่ข้อมูลที่ให้ไม่มีหลักฐานยืนยันไม่สามารถนำไปพิสูจน์ได้เลยว่าเป็นจริงหรือไม่ลองมาดูตัวอย่างกันนะคะเช่นภาพโฆษณาอันแรกเป็นภาพโฆษณาโคโคโคล่าที่สื่อถึงคุณภาพที่มีมาช้านานแปลว่าคุณภาพที่คุณวางใจได้ภาพที่2ป้ายหาเสียงของประธานาธิบดีโอบามาในปี 2008 สะท้อนให้เห็นว่าถ้าเลือกท่านความหวังการลงมือทำการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นภาพที่3ผู้ส่งสารมีจุดประสงค์เพื่อให้ผู้รับสารรู้สึกว่าถ้าเลือกทรัมป์เป็นประธานาธิบดีประเทศอเมริกาจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งกลวิธีที่3 transfer คือกลวิธีการถ่ายโอนความรู้สึกโดยใช้ภาพคำหรือวลีเพื่อให้ผู้รับสารสามารถเชื่อมโยงความคิดเหตุการณ์ความสัมพันธ์กับตัวบุคคลนั้นในแง่บวกหรือในแง่ลบแล้วให้ผู้รับสารเลือกตัดสินใจเอาเองว่าชอบไม่ชอบเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเป็นต้นภาพที่1เป็นภาพโฆษณาประวัติศาสตร์ช่วงสงครามโลกครั้งที่1เพื่อเชิญชวนเด็กให้ช่วยกันซื้อสแตมป์ในราคา25 เซนต์และนำเงินไปช่วยทหารอเมริกันชนะสงครามและแสดงความรักชาติภาพที่2การโฆษณาชวนเชื่อนี้
มีจุดประสงค์เพื่อเชิญชวนให้ผู้อ่านเข้าร่วม Car Sharing Club เพราะการไม่เข้าร่วมชมรมหมายถึงการต้องขับรถคนเดียวและก็เหมือนกับขับอยู่ข้างเดียวกันกับฮิตเลอร์และไม่มีใครชอบผู้นำเยอรมันคนนี้ทุกคนจึงอาจเข้าร่วมชมรมภาพที่ 3 ป้ายโฆษณาชวนเชื่อนี้มีการเปรียบเทียบเพื่อถ่ายโอนความเหมือนกันของ3ผู้นำโดยการนำ President Obama มาเปรียบเทียบกับอีก2ผู้นำเผด็จการที่เรารู้จักกัน Adolf Hitler และ Vladimir Lenin ผู้ส่งสารต้องการถ่ายโอนความต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงความต้องการนำประเทศเข้าสู่สังคมนิยมของ2ผู้นำที่คนไม่ชื่นชอบเลยและกล่าวหาว่าโอบามามีความคิดเช่นเดียวกันกับ2ผู้นำนี้กลวิธีที่ 4 bandwagoning เป็นการเชิญชวนโดยใช้เทคนิคการสื่อให้ผู้รับสารทราบว่าทุกคนนิยมและใช้สิ่งนี้กันมากมายภาพที่ 1 เป็นการเชิญชวนว่าผู้คนมากมายทำกันแล้วคุณล่ะกระโดดขึ้นรถมาเลยไปชนะสงครามด้วยกันภาพที่ 2 แฮมเบอร์เกอร์ที่มีคนทานมากกว่า99 ล้านคนภาพที่ 3 หรือข้อความนี้สื่อว่ามีคนถึง120 ล้านคนที่ใช้ Apple สารเหล่านี้ชี้ให้เห็นว่าทุกคนทำกันคุณก็ควรทำด้วยเช่นกันกลวิธีที่ 5 Card Stacking เป็นการให้ข้อมูลเชิงบวกโดยดึงข้อมูลเชิงลบออกไปทั้งหมดทำให้ข้อมูลที่สนับสนุนดูดีและน่าสนใจมากตัวอย่างแรกเป็นการกล่าวถึงการสูบบุหรี่ว่าเป็นความสุขไม่แพงและมีรสชาติดีตัวอย่างที่ 2 เป็นการชักจูงคนอเมริกันให้มาสมัครเป็นทหารเรือเพราะถือว่าเป็นโอกาสดีในชีวิตตัวอย่างที่ 3 คุกกี้ออริโอขนมหวานที่ดูแสนอร่อยปลอดภัยเพราะปราศจากน้ำตาลทุกตัวอย่างไม่กล่าวถึงด้านลบของข้อมูลเลยซึ่งแท้จริงแล้วไม่ว่าจะเป็นการสูบบุหรี่การสมัครเป็นทหารเรือในยามสงครามและขนมหวานที่มีการเขียนชูการ์ฟรีอาจไม่ใส่น้ำตาลจริงแต่ใส่น้ำตาลเทียมมีความหวานกว่าน้ำตาลถึง200 เท่าอาจทำให้เกิดโรคอ้วนได้ด้วยเห็นไหมคะดังนั้นเราควรจะศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนที่จะตัดสินใจและวิธีที่ 6 plain folks เป็นเทคนิคการใช้คำที่ผู้ส่งสารต้องการสร้างความรู้สึกร่วมของคนธรรมดาให้กับผู้รับสารโดยดึงอารมณ์ร่วมให้ผู้รับสารมาเป็นกลุ่มเดียวกันภาพที่ 1 โฆษณาโค้กในช่วงสงครามโลกให้เห็นความมีน้ำใจต้อนรับขับสู้ทหารในเครื่องแบบผู้มาเยือนบ้านด้วยไมตรีจิตและเครื่องดื่มโค้กภาพที่ 2 โฆษณารองเท้า Skechers ที่ทำรองเท้าให้กับทุกสมาชิกในครอบครัวได้สวมใส่กันเป็นหนึ่งเดียวภาพที่ 3 การชักชวนด้วยคำสั้นๆว่า join us จากคนธรรมดาคนหนึ่งต้องการชักชวนให้เข้าร่วมเป็นสมาชิก Red Cross เพื่อช่วยเหลือเด็กๆกลวิธีที่ 7 testimonial เป็นกลวิธีการโฆษณาชวนเชื่อโดยนำผู้ที่มีชื่อเสียงมากระตุ้นความรู้สึกของผู้รับสารให้อยากทำหรือมีส่วนร่วมกับดาราคนดังที่ตนชื่นชอบเช่นในภาพแรกผู้รับสารที่รู้จักกับเบฟ รูธนักเบสบอลที่มีค่าตัวสูงสุดในต้นศตวรรษที่ 19 ได้เป็นฮีโร่ของคนอเมริกันเขากำลังชักจูงคนที่ชอบเขาให้มาดื่มโค้กกันภาพที่ 2 โฆษณาลูกอมเมนทอสนำภาพคล้ายกับไอน์สไตน์อัจฉริยะโลกมาเป็นผู้โน้มน้าวให้คนซื้อลูกอมเมนทอสภาพที่ 3 ภาพไดเอทโค้กนำเสนอโดย Taylor Swift มาชี้ชวนให้คนที่ไม่อยากเหมือนใครแต่อยากจะเหมือนเธอมาดื่มไดเอทโค้กด้วยคำว่า Stay Extraordinary กับนักร้องคนโปรดของคุณกันเถอะ